วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำคานาเป้ที่เป็นของหวานกันนั่นก็คือคานาเป้ครีมชีสบลูเบอร์รี่หวานซ่อนเปรี้ยวเมนูคานาเป้สุดน่ารักจากโปเม่ภาค1 เล่ม 5วิญญาณจอมวุ่นกับคานาเป้แห่งวันวานซึ่งมีวัตถุดิบดังนี้ค่ะขนมปังแครกเกอร์ครีมชีสแยมบลูเบอร์รี่นมข้นหวานน้ำมะนาวเนยเค็มและเกล็ดน้ำตาลตกแต่งขนมเมื่อเตรียมของครบแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนที่ 1 ผสมครีมชีสเข้ากับนมข้นหวานและก็น้ำมะนาวชามเปล่าสำหรับผสม1ใบแล้วใส่ครีมชีสลงไปปริมาณครึ่งถ้วยตวงหรือปริมาณครึ่งก้อนค่ะหลังจากนั้นก็เติมรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวปริมาณ1ช้อนชาครึ่งและเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวาน3ช้อนโต๊ะใส่นมข้นหวานเรียบร้อยแล้วก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันด้วยการใช้ช้อนหรือตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดกลายเป็นเนื้อครีมแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่1ค่ะมาต่อกันที่ขั้นตอนที่2เลยเตรียมแครกเกอร์แล้วเอามาทาหน้าด้วยเนยและครีมชีสเตรียมขนมปังแครกเกอร์รสธรรมดาเอามาจัดใส่จานให้เรียบร้อยจากนั้นก็ให้ใช้เนยเค็มปาดลงไปบนหน้าแครกเกอร์แต่ละชิ้นอย่างละนิดหน่อยพอให้ได้รสชาติอร่อยๆของเนยที่จะช่วยตัดรสหวานของครีมชีสกับบลูเบอร์รี่อร่อยเข้ากันได้ดีจนทานชิ้นเดียวไม่เคยพอแล้วก็ถึงเวลาของครีมชีสที่ผสมไว้ในขั้นตอนแรกตักครีมชีสคำโตๆใส่ลงไปบนแครกเกอร์ที่ทาเนยเอาไว้ให้เต็มเคล็ดลับการใส่ครีมชีสก็คือระวังอย่าให้ใส่ออกมาจนล้นขอบมากจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราใส่แยมบลูเบอร์รี่ลงไปอีกถ้าใส่ครีมชีสเยอะจนเกินไปมันก็จะล้นออกมาจากแครกเกอร์ทำให้เลอะเทอะได้ค่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3ค่ะใส่แยมบลูเบอร์รี่แล้วก็ตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลแต่งขนมเตรียมแยมบลูเบอร์รี่น้องๆจะใช้แยมบลูเบอร์รี่ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยยิ่งขึ้นก็ให้เลือกแบบที่มีเนื้อบลูเบอร์รี่ผสมอยู่ด้วยตักแยมบลูเบอร์รี่ใส่ลงไปตรงกลางใส่ลงไปโดยกะให้เหลือขอบขาวๆของครีมชีสเอาไว้นิดหน่อยพอใส่แยมบลูเบอร์รี่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเพิ่มสีสันสวยงามด้วยการโรยเกล็ดน้ำตาลตกแต่งขนมสีสันน่ารักลงไปตกแต่งให้สีสันสวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคานาเป้ครีมชีสบลูเบอร์